すごいジャパンそうですพิธีกรฮิโร่แล้วก็พิธีกรฮิการุพิธีกรน้อยฮิการุมาแล้วนะครับโอ้ยすごいสุภาพมากเลยฮิการุこれ暑いからนะโอ้โหโอ้โหเห็นไหมเพิ่งถึงนะผมอย่างนี้เลย วันนี้นะครับเราตื่นตี 5นะตี 5เวลาปลุกฮิการุนะ ฮิการุอยู่บนเตียงฮิการุตบปลา 5 นาทีขึ้นรถเลยครับฮิการุไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ก็เราอยู่ที่นี่แหละครับเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนี่มาทำอะไร ตอนนี้ก็คืออยู่ในห้องซาวน่านะครับเจ้าก่อนที่นี่เขาชอบซาวน่าเอาท์ดอร์ นะครับเขาบอกว่าเขาอวดผมนะอันนี้ซื้อมาจากรัสเซีย ประมาณนี้คนรัสเซียเนี่ยเขาหนาวใช่ไหมประเทศที่แบบหิมะน้ำแข็งเลยก็เลยเขาก็มีผลิตภัณฑ์แบบนี้นะเป็นซาวน่ามันเป็นห้องอื่นเขาก็แบบเจาะน้ำแข็งแล้วตบไปอย่างนี้สโตฟอยู่ที่นี่ครับจุดเด่นก็คือใช้หินละวาแต่ผมยังไม่ได้ทำคุณผู้ชมครับสบายดีไหมสบายดีไหมโอเคเนาะสบายดีนะคือตอนนี้นะครับผมมาที่นี่นะครับเอาไปข้างนอกดีกว่ามันจะได้เห็นชัดๆไงอยู่นี่แหละครับผมที่นี่นะครับชื่อว่าคินโนโมริซันโซนะครับเหมือนกับตอนนี้ญี่ปุ่นก็เหมือนคนไทยนั่นแหละนิยมเอาท์ดอร์นะครับแล้วก็ทาคุนซาโนะต้องทำอะไรครับจิตโกโปรอย่างนี้ก็น่าจะเต็มตัวอย่างนี้ก็ หาข้าวฮะ วันนี้ก็หาวัตถุดิบข้าวอันนี้นะคะก็ผมรู้สึกว่าที่นี่ไม่น่าจะมีปลาหมึกยักษ์นะ ก็ทีนี้ก็คือที่แรนธรรมชาติจริงๆก็พ่อผมนะฮะอดทนไม่ได้แล้วครับเริ่มแล้วครับ วันนี้ก็เหมือนกับฝึกซ้อมตะคุนซาโนะ3 รุ่งนะฮะพ่อของผมแล้วก็ฮิการุนะครับฮิการุก็วิ่งไปฝันนู้นแล้วว่า วันนี้นะฮะ3 รุ่งนะฮะต้องเรียนรู้สืบทอดวิธีการตกปลาแบบตะคุนซาโนะนะฮะว่ายังไงนะครับดูตอนนี้แหละครับผมใช้เหยื่อจีนนะบูโดมุชินะครับภาษาไทยว่าน่าจะคุณผู้ชมที่นักตกปลาน่าจะรู้นะภาษาไทยช่วยบอกด้วยนะครับผมยังไม่รู้ภาษาไทย เป็นแมลงอย่างหนึ่งที่สีขาวๆแบบเนี้ยบูโดมุชินะเขามีขายประมาณ600 เยนนะบูโดมุชิ30 ตัวเป็นคอนโดมิเนียม30 ตัวแล้วครับอยู่นี่นะครับปุ๊ดให้อย่างเงี้ยครับถ้าไก่หิวก็ชิมได้ครับแต่ผมไม่รับรองว่าท้องเสียหรือไม่นะคืออันนี้พูดเล่นครับอันนี้คือปลาเรนโบว์หรือว่าปลาอีวานะปลายามาเมะนะฮะเขาชอบมากนะฮะแล้วก็ที่ผมชอบเพราะว่าแม่น้ำมีกระแสแรงแบบนี้นะฮะใช้บูโดมุชิเนี่ยไม่หลุดเลยบางทีใช้กุ้งเล็กๆหรือว่าไส้เดือนเนี่ยหลุดง่ายมากแต่อันนี้ไม่หลุดนะฮะก็เลยได้กระแสน้ำแรงแค่ไหนก็ได้เลยพอดีเมื่อวานฝนตกนะครับวันนี้ก็คอนดิชันค่อนข้างดีสำหรับตกปลาที่ไม่น้ำนะหลังฝนตกนะฮะน้ำขึ้นแล้วก็ปกติน้ำใสมากเลยแต่ก็มีผสมนิดนึงมันจะสำหรับนักตกปลาเนี่ยมันจะดีเพราะว่าเขามองไม่เห็นเรานะฮะเขาก็จะไม่ตกใจแล้วก็ตกง่ายกว่านะครับวันนี้คอนดิชันดีมากเลยเมื่อคืนนอนไม่ได้เลยตื่นที่2ใช่ไหมแล้วก็มองหน้าฮิการุฮิการุนอนอยู่โอเคคิดไปคิดมาพรุ่งนี้อากาศกี่องศาก็ตี 5แล้วโอเคลองดูครับ
สำหรับตกปลาเนี่ยคอนดิชั่นดีครับน้ำก็เยอะดี หลังจากฝนตกเนี่ยพวกอาหารของปลานะมันลอยขึ้นมาข้างบนเพราะว่าน้ำขึ้นกระแสแรงขึ้น พวกไส้เดือนหรือว่าพวกแมลงที่อยู่ในใต้ดิ่งอะนะเขาก็ลอยออกมาปลาก็ชอบกินตอนนั้นอะตอนนี้นะครับนักตกปลารุ่นต่อไปนะครับชื่อน้องฮิคารุคนเราเริ่มย่องหิงแล้วครับ อายุสมกับอาจจะยังเร็วไปนะครับแต่ว่าให้เห็นบรรยากาศจับวัตถุดิบอาหารยังไง ตากุสลบตากุสลบคือเมื่อกี้ถ่ายได้คือเมื่อกี้โมเมนต์ได้เรียกโมเมนต์คือตาก็ไม่คิดว่าฮิโร่ได้ตกใช่ไหมตกได้ใช่ไหมอุ้ยโอ้ยพายามาเมะอันนี้พายามาเมะครับได้แล้วคุณตาคม สุดยอด สวยนะแกพร้อมกับเป็นแกประมาณนี้ครับเมื่อกี้เห็นไหมที่กระแสน้ำแรงๆใช่ไหมแล้วข้างๆเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำขังอยู่น้ำขังอย่างนี้อยู่นะช่วงนั้นแหละปลาว่ายน้ำอยู่นะครับเขาก็รออาหารนะเหยื่ออาหารนะมาจากข้างบนแล้วก็เสน้ำไปเขาก็โมนอยู่มีอาหารมาก็เข้าไปเลยเวลาตกปลาแม่น้ำเนี่ยนะสำคัญที่สุดก็คืออยู่ว่าต้นสดไหมแล้วก็รอยธรรมชาตินะอุ้ยเวลาให้รอยเนี่ยต้นติดพื้นถ้าติดพื้นนะจะติดง่ายครับติดก็ให้รอยจากพื้นนิดหน่อยอะเบาๆさあまだうっシュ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 よしおーได้แล้วไปเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้กินกันนะกันเลย釣れたの？え？おお、すごいすごい。すごいね。リージも釣れたよ、ほら。ほら。リージも釣れた。ほら浮かる浮かるほらすごいでしょ ได้แล้วครับตัดกุนซาโนะ3 รุ่น สัมผัสกับธรรมชาติโอ้โหตัวใหญ่ ไม่เห็นเหมือนกันนะได้แล้วเนี่ยอาหารพูดนี้ได้แล้วอาหารวันนี้พูดนี้ได้แล้ว ได้ครับ คือ
คุณผู้ชมอย่าตกใจนะคืออันนี้คือศิลปะนักตกปลาตระกูลซาโนะผมทำเองนะผมกับพ่อครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชมโชว์นะว้าวสวยไหมครับอันนี้เรียกว่าสุพูนะครับเวลาเราตกเท้าหรือว่ายามาเมะอันนี้นะได้เลยเขาคิดว่าเป็นปลาตัวเล็กอะแต่ผมอันนี้พิเศษมาก1,000 เมตรนะตระกูลซาโนะเนี่ยผมตั้งแต่เด็กๆเลยอายุประมาณ11 กว่าผมอะชอบตกปลาชอบมากผมก็ติดพ่อชอบมากจนถึงเนี่ยพ่อเนี่ยนะไปหาร้านซูชิไม่ใช่กินซูชิทำอะไรรู้ไหม ทำอะไรครับ ขอพวกหอย อันนี้พวกหอยเบาหืออะครับ โอ้ ใช่ ทำขนาดนี้เลยพี่ ใช่ร้านซูชิเขาทิ้ง ว้าว พ่อก็ไปขอเราทำเหยื่อปลอมสปูนดีกว่าอะไรเนี้ยสวยไหมฝีมือผมเคยได้ใช้อันเนี้ยนะไม่ใช่ทั้งขู่นะครับ คุณผู้หญิงติดตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวตกผู้ชายอะครับ ไม่ใช่ ติดตัวนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือสวยมากนะ เวลาเราอะอยู่ใต้น้ำอะนะนี่ก็ฝุ่งฟิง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 แล้วก็ เหมือนเขาคิดว่าปลาตัวเล็กวากาซากิอะไรเงี้ยปลาแล้วก็ลองดูไหม ลองดูครับ พี่มีให้ผมยืมสักอันไหมครับ มีให้ผมยืมสักอันไหม กลัวครับ กลัวติดกันหมด โอ้อาวาบิว้าวดูชอบเลยเมื่อกี้เห็นไหมคุณผู้ชมกินแต่เขาตัวเล็กไปก็เลยกินไม่เต็มแต่เข้าใจแล้วว่าเขาก็กิ่งอะนะสุพูนของตระกูลซาโนะอะใช้ได้เลยรถใจอีกรอบนึงよしよし父さんふうだーおーイエスふうได้แล้วครับพ่อได้แล้วในที่สุดกินเหยื่อสุพูนตระกูลซาโนะอันนี้เรียกว่าสุพูนหอยเบาหูเย้ได้แล้วครับใจสุพูนของตัวเองครับดีใจเหยื่อปลอมเนี้ยใช้ตั้งแต่30 ปีที่แล้ว30 ปีผ่านมากันได้เลยเคยตกที่ทะเลสาบอาชิโนโกะนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็อายุนี้แล้วใช้ที่แม่น้ำที่นี่ได้เลยดีใจกันเลยありがとうカット一回やってみるはい一回やってみいいよいいよはいよしいいよいいよはい巻いておよしよしわあ難しいなまだだないないไม่มีโอเคストップもう一回行くか
もう一回行くか。さあ投げるの難しいからな。じゃあね。はい。よしよし、はい。よし。いいよ。อายุ2 ขวบลืมตบปลาแล้วครับปอม 難しい？ストップストップ。はいストップ。取れた。ตบปลาครับตบปลาครับ ให้เมฆตบปากก่อน แล้วก็ดูแล้วกันตัวนี้เราได้กี่ตัวนะดูกันก็ได้โอเคนะ1 2 3 4 5 5ตัวเนาะ6ตัวทั้งหมด6ตัวได้แล้วครับyes ได้แล้วครับผมอันนี้ยามาเมะนะแล้วก็มีตัวหนึ่งทวาวปลาทวาวนะวางตรงนี้แล้วกันเนาะวิชเทโลไฟเร่งกว่านี้อันนี้ก็หมักตัวนี้ใส่เกลือนะใส่เกลือแล้วโอ้โหดีเลยโอเคเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมและคุณตากล้อง สนุกมากพี่ เนาะ ช่วงโควิดแบบนี้ออกมาได้ตอนนี้นิยมแบบนี้นะคนญี่ปุ่นนะก็อยู่ในบริเวณแถวบ้านนะทุกคนไม่ได้ข้ามไกลขนาดนั้นนะแถวบ้านแล้วก็มีเอาดัวธรรมชาติสวยงามขนาดนี้วันนี้อากาศฟ้าใสมากเลยแล้วก็ระหว่างเดินทางเนี่ยเห็น富士山ตลอดเลยสวยมากเลยแล้วก็ได้ปลาแล้วก็ที่พิเศษมากก็คืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมวันนี้ยูปลอมสปูนหอยเบาหูทาคุนซาโนะชื่อยาวมากอันนั้นได้จริงๆผมได้2ตัวนะแต่ตัวหนึ่งหลุดไปแล้วอันนั้นตัวเล็กแต่ก็เห็นแล้วว่าหอยแค่หอยเฉยๆร้านซูชิทิ้งแล้วเราเอามาใช้รีไซเคิลได้เลย อันนั้นคือเรียกว่ายังไงโฮมเวิร์กทำการบ้านที่ตอนที่พ่อทำงานเสร็จแล้วผมก็กลับมาจากโรงเรียนแล้วก็ส่งคนทำอย่างเงี้ยจนถึงตอนนี้มันใช้กระดาษสาจนถึงตอนนี้มันเจ็บลายนิ้วมือพี่นะฮะมีความทรงจำดีแล้วก็มีสตอรี่ที่ดีนะอย่างปัจจุบัน30 ปีผ่านมาก็ยังตกได้ผมว่าดีใจมากเลยครับวันนี้นะคุณผู้ชมก็อยากให้สดชื่นนะครับวันนี้นะแล้วก็ตาคุนซาโนะยิ่งใหญ่ขึ้น สำหรับชื่อนักตกปลาเนาะแต่สนุกดีครับคุณทางห้องก็น่าจะครั้งแรกหรือเปล่าครั้งแรกถ่ายตกยามาเมะเดี๋ยวรอย่างสักอีก40 นาทีครับสักครู่มาแล้วนะน่ากินแล้วครับ40 นาทีผ่านมาอัชสวยมากじゃあいただきますyesเพิ่งมาจากตรงนี้แม่น้ำที่นี่โอเคว้าอยากชิมจะกลับรถชาเขียวเหรอพี่ชาเขียวครับใช่ครับชาเขียวครับ
เนื้อดีมากเลยแล้วก็ปลาเนี้ยยามาเมะนะครับรสชาติเนื้อนิ่มมากแล้วก็สำคัญหอมครับปลานี้ไม่มีขาวเลยหอมมากครับแล้วก็เนื้อแบบสีขาวแบบนี้เข้ากับย่างเกลือมากๆแล้วก็เข้ากับมากๆ จริงๆอร่อยนะปลานี้ไม่มีในซูเปอร์มาร์เก็ตนะต้องตกเองหรือว่าต้องไปเดียวกันถึงจะกินได้อร่อยจริงๆนะขึ้นไทยเสร็จแล้วกินด้วยนะ โอเควันนี้แค่นี้นะคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบรายการเรานะช่วยกดไลค์หรือว่ากด subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเราปีนี้ก็คือเอา1 ล้านให้ได้นะครับ1 ล้านซับให้ได้นะครับก็เลยเอาใจช่วยนะ เดี๋ยวเราก็ให้ดูบรรยากาศดีๆสวยๆแล้วก็ได้ความรู้บ้างอะไรเนี่ยนะเต็มที่เลยนะครับติดตามต่อไปครับสวัสดีครับรายการซูเปอร์ญี่ปุ่นในช่องวาบิซาบิทีวีครับบ๊ายบายขึ้นตาก้อนได้เรียงเดี๋ยวฮิการิจะจับขึ้นตาก้อนได้เรียงฮิการิจะจับแล้วมันแมวหรืออะไรสิงโตโอเคคัดต่อให้ฮิการิどうぞโอเคฮิการิこれ何ปลายามาเมะปลาครับおいおいおいねできたねはいありがとう OK ひかりちゃんちょっとごめんね